วันนี้เราจะมาเรียนรู้ตัดเกกับคำว่าฉลามฉลามเป็นสัตว์ที่ดุร้ายรวดเร็วและบุกเร็วมากฉะนั้นแล้วฉลามนั้นจะแรงกับคำว่าปาดหน้าเค้กอีกตัวอย่างเช่นในสถานการณ์หนึ่งที่เรากำลังชอบผู้ชายคนหนึ่งอยู่และเรามองว่าคนนี้แหละคือเหยื่อของเราแต่ก็ไม่รู้ว่ามีฉลามตัวไหนบุกไปผ่านหน้าเราเข้าไปคุยไปขอเบอร์ก่อนและก็ได้ผู้คนนั้นไปนั่นคือฉลามบุกพี่ครับไปเดินเล่นกับผมไหมครับฉลามบุก